นี่คือกล้อง Sony CV1 กล้อง Full Frame Mirrorless ที่นิยามตัวเองว่าเป็นกล้อง Vlogger แต่เอาเข้าจริงแล้วสามารถใช้งานแบบ Professional ได้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ Sony CV1 เป็น Full Frame Mirrorless ที่ใช้ชิปตัวเดียวกันกับ A7S III ให้พูดตามความรู้สึกที่ลองใช้มาตลอด1เดือนนี่คือไม่ได้ต่างกันกับ Sony A7S III หรือว่า FX3 เลยนะครับสามารถทำงานแบบ Professional ได้ไม่ต่างกันโดยส่วนตัวแทบจะเรียกได้ว่ามันคือ Cinema Line ฉบับย่อเลยทีเดียวส่วนที่แตกต่างกันของ Sony CV1 กับ Sony A7S III แล้วก็ FX3 ก็คือวัสดุที่ใช้ในการผลิตForm Factor ของ Sony CV1 จะมีขนาดที่เล็กกว่ากระทัดรัดกว่านะครับโดยการที่เขาตัดเอา Electronic Viewfinder ด้านบนออกเพราะฉะนั้นคนที่ชอบใช้ Electronic Viewfinder แบบผมก็อาจจะขัดใจเล็กน้อยถ้าต้องใช้ในการถ่ายรูปนะครับและด้วยความเป็นชิปเดียวกันกับ Sony A7S III และ FX3 ทำให้สามารถบันทึกไฟล์เป็น S-Log-T ที่10 บิต 422 ได้ส่วนที่โดดเด่นด้วยความที่ Identify ตัวนี้เป็นกล้อง Vlogger ก็คือฟีเจอร์ต่างๆที่มาใน Sony CV1 ส่วนที่ผมชอบที่สุดก็คือ Auto Focus Tracking ที่อยู่ในโหมด Animal สามารถเอามาใช้ถ่ายแมวโดยที่ Focus Tracking ไม่หลุดจากตาของแมวแม้แต่น้อยจากภาพที่เห็นคือผมใช้เลนส์ 35mm G Master f1.4 Focus Tracking ที่ใช้ถ่ายแมวก็สามารถทำงานได้อย่างดีในทุกสภาพแสงนะครับนอกจากนี้ Focus Tracking ยังมีโหมดอื่นๆอย่างถ่ายนกถ่ายคนถ่ายแมลงถ่ายเครื่องบินหลายคนที่ใช้ Sony และเป็น Vlogger รีวิวสินค้าอาจจะหงุดหงิดเวลาที่คุณยื่นผลิตภัณฑ์ออกมาที่ด้านหน้าแต่ Focus Tracking ไม่ยอมจับไปที่สินค้าเพราะว่าพยายามจะ tracking ที่ตาของคุณนะครับ Sony CV1 ก็เลยมีโหมดมาให้ที่เรียกว่า Product Showcase ที่ฉลาดพอจะรู้ว่าคุณต้องการที่จะโชว์สินค้าจะทำการสลับโฟกัสระหว่างหน้าของคุณกับตัวสินค้าโดยอัตโนมัติครับในส่วนของปุ่มคอนโทรลก็ทำมาได้น่าสนใจที่ด้านหลังของ Sony CV1 จะมีปุ่มที่เป็นแว่นขยายตรงนี้ใช้ฟังก์ชัน Clear Image Zoom ก็คือทำการซูมดิจิตอลโดยที่ภาพไม่สูญเสียรายละเอียดในโหมดวิดีโอจะมีคุณภาพที่ดีกว่าการที่เราเอาวิดีโอไปครอปเองทีหลังครับการซูมทำได้ถึง 1.5 เท่าในโหมด Clear Image Zoom นะครับรวมไปถึงคุณสามารถทำการซูมอินซูมเอาท์แบบดิจิตอลได้ที่ Dial ด้านบนครับโดยปกติแล้วเวลาที่ผมต้องริกกล้องเพื่อที่ทำงานแบบจริงจังผมต้องทำการถอดฝาครอบแบตเตอรี่ออก CV1 แก้เพนพอยต์นี้โดยการที่ฝาปิดแบตเตอรี่มีช่องสำหรับสายลอดออกเป็นแผ่นซิลิโคนปิดเล็กๆตรงนี้นะครับทำให้สะดวกในกรณีที่คุณต้องใช้ดัมมี่แบตเตอรี่เพื่อที่จะถ่ายทำเป็นเวลานานๆหลังจากลองใช้มาร่วมเดือนไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอถ่ายสินค้าบอกได้ว่า Sony CV1 เป็นกล้องที่มีขนาดเล็กสะดวกเหมาะกับการเป็นกล้อง2ที่ใช้ควบคู่กับ A7S III หรือว่า FX3 เพราะด้วยความที่ใช้ชิปตัวเดียวกันภาพที่ได้ออกมาก็คือไม่ต่างกันนะครับรวมไปถึงถ้าใครอยากใช้เป็นกล้องหลัก Sony CV1 ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากล้องรุ่นพี่อย่าง Sony A7S III หรือว่า FX3 เลยนะครับที่โดดเด่นอีกอย่างก็คือราคาที่จับต้องได้มากกว่า Sony CV1 ราคาถูกกว่า Sony A7S III และ FX3 มากกว่าครึ่งแสนเลยนะครับขอบคุณ Sony Thailand ที่ให้ยืม Sony CV1 มาลองใช้นะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์การถ่ายทำคอนเทนต์มิวสิกวิดีโอโฆษณาสามารถกดติดตามกันไว้ได้และผมจะมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้าใน Gadget Talk